สวัสดีจ้าพี่น้องวันที่พายุเขามือพายุเขากะลิ้นอยู่พี่น้องพ่อดินไล่นี่แหละแต่มือขอนสิแกงซะไปเนาะขอนสิแกงเด็กหน่อยกับไปโรงเรียนเมื่อแล้วน้องบีกับผ้าตากินเขามือเศร้าได้อ้อมหมูใส่ฟักทองบ้านเฮาธรรมดากะเอิญบักพี่น้องฟักทองบักอ้อมหมูติดมันแซ่บน้องบีแห่งเคียวโพดเคียวยังเคียวเฝ้าน้ำคนเฮ็ดงานน้ำแล้วก็เทิงน้องบีก็ต้องไปส่งน้องพิมพ์น้ำเวลามันกระชั้นชิดน้องบีเลยบ่สามารถจะลงวิดีโอได้ทำมั่วแต่สิมาถ่ายคลิปยันบ่ทันฮอเขาคนเฮ็ดงานแล้วก็สิบ่ทันลูกเนาะก็ขออภัยไว้นำบ่ได้ลงการเฮ็ดให้เมืองเลยมื้อนี้ในห้องบรรยากาศผ้าตากินแล้วเรียบร้อยชุบสวัสดีจ้าผ้าตากินแล้วตาเขาไปวัดเขาไปเล่นในวัดหรือแม่นเราไปหยังบุเดียวบรรยากาศฝนรินฝนตกรินไปปล่อยพี่น้องตกรินไปปล่อยแม่พันเขามาอยู่ปากน้องบีคือเป็นซ้ำๆแท้บ่ได้สูบยาเด้แต่ว่าปากคือเป็นจังซี่บ่ได้ทาลิปจักเทียลิปมันก็บ่มีบ่พอลิปดอกน้ำเมืองบรรยากาศไปเฮ็ดงานกันหมดแล้วพี่น้องมาทักทายกันยามมื้อเช้าไปทำงานกันหมดแล้วก็เหลือแต่น้องบีว่าสิซักผ้ากะมันเป็นอากาศบ่ค่อยดีอากาศครึมๆกะบ่เลยบ่ทันได้ซักพามาเมืองบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอยู่ผู้เดียวตามเคยอยู่คนเดียวแล้วฝนลิ้นเห็นปะเห็นปลายฝนว่าพี่น้องลิ้นอยู่ลิ้นมุกลิกก็บรรยากาศเงียบเงียบงันเงียบเหงาอยู่เงียบเหงาจักสิเฮ็ดลงยังให้พี่น้องมึงเฮ็ดกับเขามันกับเฝ้าเขาต้องเพื่อข้างหน้าแม่พี่น้องคันทาน้องบีถ่ายคลิปส่วนน้องบีสิมารวบรวมแนวเฮ็ดเครื่องปรุงหยังมันซ่ามันบ่ได้มีผู้มาถ่ายให้บัดนี้แม่ก็ต้องเตรียมของออกไปหน้าเด็กหน่อยก็ไปโรงเรียนต่อเพิ่นก็เตรียมของเพิ่นนำเราเลยบ่ได้มีผู้ถ่ายให้ก็เลยจับกล้องผู้เดียวมันบ่ถนัดก็เลยเปล่าเฮ็ดแนวกินนี่แหละหน้าที่บ้านเขาต้องแบ่งให้เป็นพี่น้องถ้าสิมาล่อแต่อย่างเดียวมันจะบ่เสร็จบ่สิ้นอันนี้น้องบีก็เรียบร้อยไปแล้วการเหลือแต่ล้างถ้วยว่าสิซักผ้าก็ยังบ่ได้ซักอยู่อากาศยานบ่มีหม้องตากเพราะว่าหลังบ้านน้องบีก็ซักแต่เมื่อคืนนี่ตากไว้ซุ่มนึงเหลือของเล็กน้อยเสียผ้าแต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์น้องไม้เพิ่นก็จะซักเองเพิ่นแต่ว่าแม่แห่งเห็นมันหลายซื่อๆเลยว่าสิปั้นขึ้นให้ก็บรรยากาศเนาะพี่น้องเป็นอากาศบ่มีแดดเลยมื้อนี้ไม่มีแดดเลยเป็นครึมๆแดดบ่มีเดี๋ยวการรอติดตามต่อไปว่าจะมีคลิปดีๆคลิปสาระคลิปการกินจักสิสาระจักสิไรสาระก็รอมึงเด้อพี่น้องรอเป็นกำลังใจให้น้องบีน้ำแน่มียังมากมายต่อกับไปที่งานแล้วพ่อกับไปที่งานแม่ไปหน้ามังคุยเล่าบ้านไหนเขามาน้องบีกะอยู่นี่ละเฝ้าพ่อใหญ่อยู่นี่ละพ่อใหญ่ก็ไปเล่นในบ้านนี้จากอ้วนปะอ้วนข้างนอกคนข้างตัดออกอีกเนาะดึงเหนียงได้นี่ สิว่ายังพี่น้องเราเล่นวางหัวกันก็บรรยากาศสิภาพมึงบรรยากาศเห็นบ่มันแหล่อยู่เด่น
มื้อนี้ขี้ฟ้าบ่อันนั้นเลยบ่งาดเลยงาดหมายถึงหยังน้องบีหมายถึงอีหยังล่ะบ่มีช่องแดดเลยแปลบ่เป็นดอกน้องบีแปลคำศัพท์ภาคกลางบ่เป็นลิ้นฟ้ายังเป็นน้ำอยู่ทางใดน้ำออกน้ำท่วมเด้อพี่น้องทางใดพายุเขาเนี่ยคอมเมนต์เขามาคุยจาเว้าประสบการณ์สู่กันฟังเด้อคอมเมนต์เขามาบอกน้องบีมในทางบ้านพี่น้องเป็นจังไดแห้งบ่แรงบ่น้ำท่วมบ่ฝนตกบ่นะพี่น้องน้ำออกบ่กินเขาวแล้วบ่ประมาณนี้กะถามว่าเงียบมันก็เงียบแต่ว่าน้องบีชินกับการอยู่จักสี่แม่จักสิว่างเลยเนาะคือบ่ออกไปข้างนอกอันนั้นอันนี้จักสิไปไสพี่น้องลูกก็บ่อยู่เฝ้าแต่เฮียนอยู่นี่แหละอยู่แต่เฮียนเฮ็ดเวียกแล้วก็บ่มีหยังก็นอนถอนตัวนั่นบ่ล่ะก็ไปในบ้านก็บ่เกินเฮียนยาเฮียนหาคันกายจังนี้น้องบีก็บ่ค่อยไปนั่งคานฟังเขาเจ้าเว้าพื้นคนคันไปนั่งหม้องอื่นนอกจากไปเล่นน้ำหลานอยู่เฮียนยาแค่นั้นถ้าเข้าไปข้างในบ้านหม้องอื่นเขาเจ้าเว้านั่นอันนี้เดี๋ยวน้องบีจะเกิดเคียงหูเลยน้องบีเลยเลือกแต่คันไปเล่นก็บ่เกินเฮียนยากับเฮียนอาแค่นั้นไปกวนหลานลูกพี่ลูกน้องอยู่นี่แหละไปเล่นแต่น้ำเฮียนยานี่แหละขันไปหม้องอื่นน้องบีก็บ่ไปข้านไปหม้องอื่นบ่นั่งเฮียนคนบ่ค่อยแกนพี่น้องนั่งบ่ค่อยแกนเพราะว่าเฮียนอากับเฮียนยามันบ่ไกลอยู่ใกล้ๆนี่น้องบีก็สนิทตั้งแต่อยู่เฮียนยากับเฮียนอาสองหม้องแค่นั้นนอกนั้นน้องบีก็บ่ไปตะขี้กายกันก็เว้าพื้นกันอยู่ได้หม้องอื่นน้องบีเลยเลือกที่สินั่งเล่นแต่เฮียนยานั่นล่ะนี่ก็บรรยากาศก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมานำเด้อพี่น้องรอติดตามคลิปต่อไปแล้วก็การเฮ็ดกับข้าวกับน้ำขั้นอันใดบ่ฟ้าวเนาะว่าจาใดบ่ดีว่าจาใดบ่สุภาพกราบขออภัยพี่น้องไว้นำคอมเมนต์เข้ามาคุยจากันเด้อพี่น้องเด้อขออภัยพี่น้องไว้ก่อนคำใดใส่คำบ่ถูกศัพท์จับคำบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยนี่ก็สินำไปใส่นำไปปรับปรุงต่อไปขอบพระคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมารอติดตามคลิปต่อไปจ้า